วัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโฮมในช่องบ้านนาพาลุยครับวันนี้ผมจะพามาละหนูตอนเช้าครับแต่ตอนดักผมจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะผมมาคนเดียวแต่ถ้ามีโอกาสบอกว่าพี่ผมมาด้วยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับไปดูวันแรกนะครับว่าจะหมาหรือไม่หมาไปนี่ครับมาดูอันแรกเลยครับน้ำตาลถ่ายครับน้ำตาลถ่ายเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวนี่ครับดูก่อนครับอันนี้นะน่าจะมีตัวครับโอ้หลุดครับโอ้ยน่าเสียดายมากครับนี่ครับโอ้หลุดเลยครับไปครับไปดูอันต่อไปนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับอันนี้ไม่โดนครับนี่ไม่โดนมาครับไปดูอันต่อไปนะครับอู้โดนครับโดนอู้โดนครับอันตัวใหญ่เลยครับอุ้ยใหญ่ครับนี่นะครับใหญ่เลยครับมีมดด้วยอุ้ยใส่สวยๆ1 แต้มนะครับไปครับไปดูต่อไปครับนี่ไม่โดนครับนี่ครับไม่โดนไม่โดนครับดูอันต่อไปครับนี่ไม่โดนครับนี่ครับไม่โดนครับนี่ไม่โดนทางสวยนะฮะแต่ไม่โดนนะครับดูไปครับมาดูอันต่อไปครับถึงแล้วไปดูครับกับดักกระดิ่งครับนี่ครับกับดักอยู่นี่กับดักอยู่นี่ครับหุ้ยหลุดเหรอครับไม่จะหลุดเนาะโอ้หลุดครับ
นี่ครับหญ้าเต็มเลยครับโอ้โหนะครับไปดูต่อไปครับนะครับอันต่อไปอยู่ข้างหน้าครับดูครับว่าจะได้ตัวไหมไม่โดนครับเนี่ยไม่โดนหางก็สวยเลยครับแต่ไม่โดนครับข้างในอันนี้ครับอันนี้ไม่โดนเลยครับนะครับไปต่อไปนู่นครับนี่ครับอันต่อไปข้างหน้าตัวเล็กนะครับตัวเล็กนะครับเป็นเลยครับให้มือฉมังนี่ครับตัวเล็กครับโอ้ยใหญ่เลยครับไซส์นี้นะครับไปดูไปครับใกล้ๆครับอันนี้ไม่โดนครับครับไปดูต่อไปครับนี่ไม่โดนครับนะครับไปดูต่อไปครับต่อไปครับอันนี้ก็ไม่โดนครับอันนี้ไม่โดนนะครับไปดูต่อไปครับพูดครับติดนะครับนี่ครับนี่ใหญ่เลยครับนี่ครับโอ้ยใหญ่เริ่มเลยครับดูไปครับอันนี้ไม่ติดครับใกล้หายครับมันจะไปครับได้อันนี้ครับไม่ติดครับแล้วเราไปครับมาครับข้างหน้าอันนี้นี่ครับไปโดนครับโดนนี่ครับนี่
จังนับครับโดนครับโดนเดี๋ยวดูกันต่อไปครับเดี๋ยวข้างหน้า2 อันครับดูอันแรกกันเลยยาสั่นครับยาสั่นครับยังไงครับโอ้ยตบเลือเลยครับติดไหนติดคอครับนี่ครับไซส์โตเลยฮะนี่ใหญ่มากเดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับบิ๊กหมายนี้อีก3 อันเลยครับมาดูกันครับว่าจะติดไม่ติดโดนครับโดนโอ้โหนี่ครับนี่อุ้ยใหญ่ครับอุ้ยบิ๊กเลยครับเดี๋ยวดูอีกอันครับมาติดมันสิครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับอุ้ยนี่ครับนี่เดี๋ยวไปดูครับโอ้ยครับ2 ตัวเลยครับนี่เดี๋ยวดูข้างในอันนึงครับเดี๋ยวนะดูให้ดูอันนี้ไม่โดนครับนี่ครับอันนี้ไม่โดนโอ้ย2 ตัวนี้ถือว่าสวยเลยครับจาก3 อันติด2 ตัวโอ้ยสวยจัดเดี๋ยวดูอันต่อไปครับนี่บิ๊กเลยครับมาครับมาดูอันต่อไปครับสายตึงครับสายตึงนี่ครับสายตึงครับติดเป็นเลยครับนะครับติดเป็นนะครับดูอีกตัวหนึ่งใกล้ๆกันเลยครับนี่อุ้ยแจ๋วนะครับตัวนี้ไซส์บิ๊กใหญ่นะครับมาดูอันต่อไปครับนี่ครับข้างในอันนึงครับดูครับว่าจะติดไหมหลุดครับโอ้โหนี่ครับหลุดนี่ครับดูดิครับงั้นต่อไปครับงานนี้เองอุ้ยตัวเบลอเลยครับนี่ตัวเบลอเลยครับเดี๋ยวดึงออกมาให้ดูครับมันจะลากเข้ารูครับอุ้ยนี่ครับสุดยอดบิ๊กเลยครับไปครับอันต่อไปมาดูต่อไปครับมาดูอันต่อไปครับอันนี้นี่ข้างในป่านี่ยากเห็นนี่ไม่โดนครับแล้วมาดูข้างหน้าครับ
ไม่โดนครับไม่โดนเดี๋ยวไปโดนต่อไปครับอยู่ใกล้ๆครับวันนี้ต่อไปครับนี่ครับเรื่องไหมต่อไปอุ้ยกับดักมีงูข้างในนะครับนี่เดี๋ยวนี้ครับโอ้โหหลุดครับนี่ครับหลุดเดี๋ยวดูอันต่อไปครับครับมีอันหนึ่งเดี๋ยวลงนะครับนู่นนี่ไม่โดนครับที่เอานี่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวดูอันต่อไปครับเดี๋ยวมาดูอันต่อไปนะครับกระดักดึงมาข้างในครับหลุดครับโอ้โหเดี๋ยวดูอันต่อไปครับไปข้างบนครับอันบนอันต่อไปดูครับไม่โดนครับไม่โดนไปครับเดี๋ยวไปสรุปยอดกันข้างหน้าเลยครับสรุปยอดวันนี้9ตัวครับบิ๊กทั้งนั้นดูครับใหญ่ไปเลยครับลง20อันได้9ตัวใหญ่ก็พอจะได้ครับฝนมามืดเลยครับเดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ